ก่อนนะครับที่เราได้พูดถึงชุมชนอีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับและเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่ได้เข้ามาสู่สยามประเทศของเรานะครับวันนี้ผมจะพาไปชมชุมชนชาติตะวันตกชาติแรกที่มาอาศัยอยู่ในประเทศของเราครับผมและที่นี่ก็คือชุมชนกุดีจีนครับใช่แล้วครับโปรตุเกสคือชนชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาในสยามประเทศมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเลยนะครับหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะครับว่าแล้วทำไมถึงไม่ไปถ่ายที่อยุธยาชุมชนโปรตุเกสที่อยุธยาไม่มีแล้วเหรอคำตอบคือใช่ครับชุมชนที่อยุธยาไม่มีแล้วนะครับดังนั้นนะครับวันนี้เราจะไปที่ชุมชนกุดีจีนซึ่งยังมีร่องรอยของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมาให้เราได้ไปเดินสำรวจกันไปด้วยกันนะครับบริเวณทางเดินริมน้ำเจ้าพระยานี้นะครับเริ่มต้นตั้งแต่บริเวณหน้าวัดประยูรจนไปถึงบริเวณหน้าวัดกัลยาณมิตรนะครับด้วยความที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับจึงมีนักท่องเที่ยวมากมายทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติระหว่างเส้นทางนะครับเราจะเห็นป้ายแนะนำชุมชนกุดีจีนและป้ายแนะนำสถานที่เที่ยวต่างๆตลอดทางเลยนะครับและนี่ก็คือโบสถ์ซังตาครูซซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกุดีจีนนะครับจะเห็นได้ว่าโบสถ์นี้ล้อมรอบไปด้วยชุมชนกุดีจีนและโรงเรียนซังตาครูซศึกษานะครับเพราะในอดีตที่บริเวณนี้เคยเป็นที่ของชุมชนกุดีจีนทั้งหมดเลยนะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่ากุดีจีนจะเป็นพื้นที่ของคนโปรตุเกสเท่านั้นนะครับแต่ยังมีคนยวนคนจีนและคนไทยที่อาศัยอยู่ร่วมด้วยนะครับเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนกุดีจีนจะเริ่มต้นอยู่บริเวณข้างๆของโบสถ์นะครับเราสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปสำรวจด้วยกันเลยระหว่างทางเดินในชุมชนนะครับเราจะเห็นว่ามีขนมโดยเฉพาะขนมที่มีชื่อเสียงของที่นี่ขนมฝรั่งกุดีจีนขายอยู่ตลอดทางรวมถึงร้านอาหารและคาเฟ่มากมายด้วยนะครับ
และไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่นะครับพิพิธภัณฑ์บ้านกูดีจีนซึ่งจัดแสดงความเป็นมาของกูดีจีนและประวัติของชาวโปรตุเกสที่เข้ามาในประเทศไทยด้วยนะครับ นอกจากความสามารถในการเดินเรือที่มีสูงมากๆแล้วนะครับชาวโปรตุเกสยังมาเป็นทหารอาสาในการช่วยรบให้กับสยามประเทศด้วยนะครับดังที่เราจะเห็นได้จากพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะครับผมอันนี้คือเสื้อนักรบของชาวโปรตุเกสในช่วงนั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีพืชพันธุ์พืชผักผลไม้ที่ชาวโปรตุเกสนำเข้ามาในสยามประเทศด้วยนะครับผม พาไปดูเรื่องราวที่ยังคงอยู่พาไปดูผู้คนที่ผ่านกาลเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้เรื่องราวมากมายล้อมรวมกันมาโอ้นี่เธอกับฉันบนถนนสายนี้โอ้นี่เป็นไปตามเสียงดนตรีพาไปเข้าใจบ้านของเราพาไปเข้าใจเรื่องราวของผู้คนต่างที่มาต่างเส้นทางที่ผ่านพ้นแต่วันนี้คือแผ่นดินเดียวกันใจลอยเล่นไปตามแสงนีออนพราวสาดลงมาคลอจังหวะ ด้านบนสุดของพิพิธภัณฑ์กูดีจีนนะครับสามารถขึ้นไปจะเห็นเป็นดาดฟ้าที่สามารถมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาและสามารถมองเห็นชุมชนกูดีจีนได้ทั้งชุมชนเลยนะครับ และในปัจจุบันนี้นะครับลูกหลานชาวโปรตุเกสก็ยังคงสืบทอดวัฒนธรรมและอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้พื้นที่ที่ได้รับพระราชทานจากองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพื้นที่ที่เรียกว่ากูดีจีนแห่งนี้และขอเชิญชวนนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะมาสัมผัสกับชุมชนน่ารักขนมฝรั่งกูดีจีนอาหารโปรตุเกสแท้ๆและคาเฟ่นั่งชิลๆแนะนำที่นี่เลยครับชุมชนกูดีจีน
ใน EP ต่อไปผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้คนแห่งสยามที่มีความเป็นมาน่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับ